วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เราเอาขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันถึง4สูตรด้วยกันนะคะมาฝากกันเลยค่ะซึ่งทั้ง4สูตรนี้เป็นขนมเพื่อสุขภาพค่ะเป็นขนมคลีนนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำในสูตรแรกกันเลยจ้าไข่ขาวไข่แดงก่อนเลยตามด้วยนะคะน้ำตาลหล่อข้างกล้วยค่ะตีจนไข่สีเปลี่ยนสีนะคะเป็นสีนวลค่ะค่อยๆใส่นะคะในส่วนของนะคะเนยละลายไว้นะคะใส่นมลงไปนะคะใส่นมนะคะค่อยๆลงไปค่ะค่อยๆใส่นะคะในส่วนของแป้งนะคะอันนี้ก็คือแป้งอัลมอนด์นะคะผงฟูค่ะเผาเบอร์ค่ะใช้ข้อมือหลังจากนั้นเตรียมไว้ทั้งหมดค่ะแล้วกันนะคะเราจะใช้กล้วยหำๆทั้งนั้นนะคะแล้วทีนี้นะคะขั้นตอนนี้นะคะเราจะแบ่งกล้วย1ผลนะคะเป็น3อันเนาะเดี๋ยวเราดูกันค่ะอันนี้จะเป็นกล้วยกรอบๆนะคะสามารถทานกับน้ำผึ้งก็ได้นะคะหรือจะทานเปล่าๆก็ได้นะคะกรอบมากบอกเลยนะคะเดี๋ยวเราดูกันนะคะเราจะแบ่งอย่างนี้นะ1 2 3นี่นะคะแบ่ง3อันอย่างนี้นะคะเสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะบี้กันนะคะโดยใช้นะคะถุงพลาสติกในการบี้นะทีนี้นะคะเราเอามาเรียงกันอย่างนี้ให้ติดกันนะคะแล้วนะคะเราจะใช้ถุงอีกอันหนึ่งทับนะคะแล้วใช้นี่นะคะค่อยๆรีดนะค่อยๆรีดนะคะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะนี่นะคะปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะแตะลงกับกระดาษกันนะคะทีนี้เราค่อยๆลอกนะลงค่ะปึ๊บนะ
ให้มันติดกันก็ได้เนาะนะคะเพราะยิ่งแบนนะคะถ้าเกิดไข่ยังหนาไม่กรอบพอเนี่ยเราก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะคะเพิ่มเวลาได้นะคะนี้นะคะเราก็จะใช้งาขาวและงาดำกันค่ะเราใส่2 งาเลยนะเพื่อผลประโยชน์2 ต่อว่ามันเดี๋ยวเราเข้าหม้ออบกันนะคะเข้ากับหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะคะโดยที่เราจะใช้ไฟที่180 องศานะคะเป็นเวลา12 นาทีค่ะเราก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะดูใกล้ๆนะคะตัวมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราแซะแล้วก็เอาไปจัดจานกันนะคะโดยแซะอย่างนี้นี่นะคะใช้มีดก็จะเป็นลักษณะค่ะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะเดี๋ยวเราไปสำหรับคลิปนี้นะคะคั่วให้ละเอียดเลยนะคะนะคะ1 ฟองให้เข้ากันนะคะแป้งอัลมอนด์นะคะอีกครึ่งช้อนชาค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะมันก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะใส่โยเกิร์ตลงไปนะคะโยเกิร์ตนะคะ2 ช้อนโต๊ะค่ะตอนนี้จะใส่กลิ่นวานิลาก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะเราก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะทีนี้นะคะตรงนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะใส่ผงช็อกโกแลตหรืออะไรก็ได้นะอันนี้จะไม่ใส่เราใส่ในถ้วยเลยค่ะถ้วยฟอยล์เราเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะเราไม่ต้องทอดนะคะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปรอบแรกนะคะ160 องศาก่อนนะคะเป็นเวลา5 นาทีค่ะหลังจากนั้นนะคะเอาออกมาแล้วก็ใส่หน้าเป็นท็อปปิ้งกล้วยไปอีกนะคะเราใส่ไปเลยค่ะ5 นาทีค่ะทีนี้เราเอามาออกกันนะมันก็จะเห็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมคะหลังจากนั้นค่ะเราใส่ท็อปปิ้งของเราไปค่ะในที่นี้ก็คือกล้วยนะคะเอาละเราเอาเข้าอบกันต่อนะคะอีก3 นาทีค่ะไฟ160 องศานะมาดูกันนี่น่ากินขนาดไหนนะคะแค่นี้นะคะเราก็ได้เค้กกรีนทีกันแล้วเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกันขั้นตอนแรกนะคะให้เราหั่นสตรอเบอรี่สดนะคะหรือจะใช้สตรอเบอรี่แช่แข็งก็ได้ค่ะหั่นเป็นลูกเต๋านะคะสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยนะคะหลังจากนั้นค่ะให้เราตีไข่ไก่นะคะจำนวน1 ฟองค่ะจนขึ้นสีนวลเลยนะคะหลังจากนั้นให้ใส่สารแทนความหวานนะคะอาจจะเป็นนะคะน้ำตาลเราหั่งกล้วยก็ได้ค่ะตีให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นนะคะให้ใส่เนยละลายลงไปค่ะค่อยๆตีนะคะเนยจะต้องอุณหภูมิห้องนะคะเนยละลายหลังจากนั้นคนให้เข้ากันค่ะหลังจากนั้นใส่ครีมโยเกิร์ตรสธรรมชาติลงไปค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะและใส่แป้งข้าวโอ๊ตลงไปค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันใส่ผงฟูลงไปค่ะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะไม่เป็นเม็ดใส่เบกกิ้งโซดาลงไปค่ะห
ลังจากนั้นเอาสตรอเบอรี่ที่หั่นไว้นะคะใส่ลงไปค่ะหลังจากนั้นนะคะเรานำไปใส่ถ้วยเพื่อเตรียมอบกันค่ะตกแต่งท็อปปิ้งด้านบนด้วยสตรอเบอรี่สดนะคะหลังจากนั้นเราเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันกันค่ะไงมั่งคะทั้ง4สูตรทำไม่ยากนะคะและที่สำคัญนะคะหาซื้อหม้อทอดไร้น้ำมันได้ที่คอมเมนต์นี้นะคะซึ่งตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นอยู่นะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับขนมคลีนจากหม้อทอดไร้น้ำมันในคลิปหน้าๆค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ